รณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับคู่มือแกลลอนน้ำมันเซตไขควงชุดใบเลื่อยและโซ่ชุดเก็บใบเลื่อยครับและตัวเลื่อยวิธีการประกอบใบเลื่อยนะครับอันดับแรกเราต้องถอดฝาประกับด้านนี้ออกนะครับโดยการขันน็อตตัวนี้นะครับและตัวนี้นะครับใช้ประแจที่มีมาให้ในชุดนะครับในการขันออกจากนั้นนะครับจะนำตัวโซ่ที่เป็นใบเลื่อยตัวนี้นะครับคล้องเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยนำใบเลื่อยนะฮะใบนี้ครับใส่เข้ามาและคล้องใบเลื่อยนะครับให้เข้าไปในร่องแบบนี้ครับหลังจากที่เราใส่ใบเลื่อยไปแล้วนะครับจะให้นำตัวนี้นะฮะที่เราถอดออกตอนแรกมาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับดูร่องตรงนี้นะครับให้ตรงที่เป็นส่วนวงกลมนั้นครอบสนิทถึงกันนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราประกบเข้ามานะครับให้แนบสนิทตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเอาน็อตที่ขันออกมาตอนแรกนะครับโดยใช้ประแจหกเหลี่ยมที่ให้มานะครับขันกลับให้แน่นนะครับแล้วนำตัวนี้นะครับล็อกไปเรื่อยด้วยนะครับและตรงนี้นะครับสำหรับปรับใบเรื่อยครับตัวโซ่นั่นเองนะความตึงความหย่อนปรับที่ตรงนี้นะครับใช้ประแจที่ให้มานะครับขันตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อให้ตึงขึ้นขันทวนเข็มนะครับเพื่อให้หย่อนนะครับเราจะปรับที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับที่ปรับโซ่นะครับเราต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้โซ่ตึงขึ้นนะครับพอปรับเสร็จแล้วโซ่ก็จะตึงแบบนี้นะฮะนี่ครับอย่าลืมปลดเบรกตรงนี้นะครับก่อนใช้งานนะฮะดันขึ้นนี่ครับแล้วเราถึงจะต้องปรับโซ่อีกทีนึงนะฮะโซ่ต้องหมุนได้ฟรีแบบนี้นะครับปรับโซ่ให้ตึงครับโซ่ต้องหมุนฟรีได้แบบนี้นะฮะถึงจะเป็นการใส่ที่ถูกต้องนะครับอย่าลืมนะครับสำคัญคือปลดเบรกตรงนี้นะฮะคือการดันนี่นะครับอย่างนี้คือเบรกนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้เราต้องดันขึ้นนะครับนี่ครับโซ่ถึงจะหมุนได้ฟรีแบบนี้นะฮะถ้าเราเบรกปุ๊บนี่ฮะเราจะบิดโซ่ไม่ไปนะฮะอย่าลืมนะฮะก่อนใช้งานปลดเบรกทุกครั้งนะครับ